สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยคิดกันไหมคะว่าเงินที่เราหามาทั้งชีวิตเนี่ยมันเยอะขนาดไหนสมมุตินะคะถ้าเราหาเงินได้เดือนละประมาณ 30,000 บาทและทำงานต่อไปอีกสักประมาณ20 ปีรู้หรือเปล่าคะว่ามูลค่าเงินที่เราหาได้ทั้งหมดเนี่ยมันสูงถึง7,200,000 บาทเลยนะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะนี่คือคุณค่าจากพลังของเราล้วนๆเลยค่ะทีนี้คำถามสำคัญก็คือเรามีวิธีการปกป้องเงินก้อนใหญ่ก้อนนี้ของเรายังไงบ้างคะถ้าวันหนึ่งเราเกิดทำงานต่อไปไม่ได้หรือแย่กว่านั้นถ้าเราไม่ได้อยู่แล้วใครคะใครจะดูแลคนข้างหลังแทนเราแล้วค่าใช้จ่ายต่างๆล่ะคะใครจะเป็นคนรับผิดชอบแทนเราคิดแล้วก็แอบกังวลใจเหมือนกันใช่ไหมคะจริงๆแล้วนะคะมันมีหลักการง่ายๆเลยค่ะผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำเอาไว้นะคะว่าเราควรที่จะมีเงินสำรองฉุกเฉินหรือหลักประกันเตรียมพองไว้ให้ครอบครัวของเราประมาณ5เท่าของรายได้ต่อปีของเราค่ะอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะก็คือประมาณ1,800,000 บาทว้าวเงินก้อนนี้นะคะจะทำให้ครอบครัวของเราใช้ตั้งหลักชีวิตต่อไปได้อย่างสบายๆอีกหลายปีเลยค่ะฟังดูอาจจะเยอะใช่ไหมคะ1,800,000 บาทแต่เชื่อไหมคะการสร้างหลักประกัน1,800,000 บาทใช้เงินแค่นิดเดียวเองอาจจะแค่เดือนละประมาณ 4,500 บาทเท่านั้นเองใช่แล้วค่ะฟังไม่ผิดหลักพันนิดๆแต่ได้รับความคุ้มครองหลักล้านแบบนี้คุ้มไหมคะนี่แหละค่ะคือพลังของประกันชีวิตมันคือเครื่องมือสุดเจ๋งที่เราสามารถสร้างเงินก้อนนี้ให้กับครอบครัวได้ทันทีถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมามันเหมือนกับเราสร้างกองทุนสำรองฉุกเฉินก้อนใหญ่มากๆไว้ให้กับคนที่เรารักได้เลยค่ะมันทำให้เราอุ่นใจสุดๆเลยนะคะแถมประกันชีวิตสมัยนี้ยังมีหลายแบบมากๆเลยค่ะบางแบบพออยู่ครบสัญญาก็ได้เงินคืนกลับมาเป็นก้อนอีกด้วยนะไม่ว่าจะจ่ายสั้นๆจ่ายยาวๆเน้นคุ้มครองสูงๆหรืออยากจ่ายแบบสบายๆก็มีให้เลือกหมดเลยอย่าลืมนะคะมาปกป้องคุณค่าในตัวเราเพื่อคนที่เรารักกันค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย